โคโรนาไวรัสมันอาจจะติดง่ายถ้าเปรียบเทียบกับโรคอื่นๆไวรัสอื่นๆที่อาจจะเคยระบาดมาก็คือมันติดง่ายคนไปสัมผัสกันอาจจะติดแต่ว่าถามว่าติดแล้วตายไหมอัตราตายมันต่ำความรุนแรงของโรคมันไม่สูงอันนี้ก็ความกลัวก็เกิดขึ้นไปแล้วก็โรคมันก็ดูลึกลับแบบนี้คือโรคเนี่ยมันติดง่ายหรือติดยากนี่ก็เรื่องหนึ่งมันติดแล้วเนี่ยรุนแรงหรือไม่มันอีกเรื่องหนึ่งมันก็ต้องมาดูว่าถ้าเราจะดำเนินมาตรการด้านนี้ใครคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงโรคเนี่ยมันความเสี่ยงมันไม่ได้กระจายแบบเดาสุ่มนะความเสี่ยงมันกระจายไปโดยมันมีปัจจัยทางสังคมอย่างเช่นมันจะกระจายไปในกลุ่มคนที่ยากจนคนชายขอบคนที่ไร้อำนาจต่อรองอันนี้ก็เห็นได้ชัดในโรคอื่นๆอีกหลายโรคชีวิตทุกวันนี้เราต้องจัดการหาทางที่จะอยู่กับความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเผชิญต่อไปในอนาคตอีกยาวนานคิดว่าการจัดการครั้งนี้ก็มีจุดอ่อนหลายเรื่องนะการให้ข่าวไม่ตรงกันบ้างการประเมินสถานการณ์ผิดบ้างหรือว่าการไม่เข้าใจปฏิกิริยาที่สังคมมีต่อเรื่องนั้นๆเพราะบางทีเรื่องการสื่อสารในสถานการณ์เสี่ยงเนี่ยมันไม่ใช่เอาข้อเท็จจริงทางการแพทย์มาพูดอย่างเดียวมันต้องดูอารมณ์ความรู้สึกสังคมที่เขามีคำถามต่างๆเราก็ต้องตอบไปเขาด้วยเพราะว่าการที่รู้สึกว่าไม่มีคำตอบในหลายๆเรื่องเนี่ยทำให้คนเขากังวลใจหนักขึ้นใช่ไหมหรือว่าความรู้สึกว่ารัฐบาลผู้มีอำนาจเนี่ยใส่ใจที่จะดูแลสารทุกข์สุขดิบของคนสังคมก็ต้องการความมั่นใจแล้วถ้าหากว่าการรับมือทำให้ความน่าเชื่อถือหรือความมั่นใจเนี่ยมันบั่นทอนลงไปมันก็ยิ่งแก้ยากเข้าไปใหญ่ผมคิดว่ามันต้องเข้าใจจิตวิทยาสังคมซึ่งในทางมนุษยาเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญนะว่าเวลาเกิดโรคขึ้นมาเนี่ยชุมชนมีความรู้สึกยังไงต่อเรื่องนั้นมันไม่มีคำตอบตายตัวนะสถานการณ์ที่มันอ่อนไหวเนี่ยก็ต้องประเมินก่อนว่าคนส่งสารเนี่ยนะเป็นใครฮะที่จะมีความน่าเชื่อถือที่สุดเรื่องข้อมูลนี่ผมไม่คิดว่ามันมีน้อยนะผมอาจจะคิดว่ามันมีมากไป มันมีข้อมูลที่แต่งสีแต่งสรรเยอะพอมันมีแบบนี้ขึ้นมาคนก็อาจจะเอาไปใช้ในการกล่าวโทษใช่ไหมเงื่อนไขของสังคมในแต่ละช่วงเนี่ยก็ทำให้ปฏิกิริยาบางแบบเนี่ยมันรุนแรงขึ้นซึ่งอันนี้นี่ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าไม่เพียงแต่พอมันเกิดโรคระบาดขึ้นเนี่ยเราก็จะย้อนกลับไปหาวิธีคิดแบบเหมารวมหรือว่าการกล่าวโทษคนที่มันเคยมีมาอยู่แล้วในอดีตแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าการที่เราใช้วิธีการกล่าวโทษหรือว่าเหยียดเชื้อชาติควบไปกับเรื่องของโรคไปด้วยเนี่ยในสถานการณ์ที่มันมีโครงสร้างแห่งความรุนแรงอยู่การกล่าวโทษก็จะรุนแรงกันไปด้วยข้อมูลที่มันมีเยอะมันก็ถูกเอาไปทำแบบนี้เหมือนกันกระบวนการที่เราจะสื่อสารออกไปไม่ว่าเราจะเป็นฐานะคนเล่น Facebook แล้วแชร์อะไรออกไปเนี่ยสิ่งที่เราแชร์ออกไปเนี่ยมันไปผลิตซ้ำอคติของคนบางกลุ่มไหมแล้วเมื่อมันเกิดอคติขึ้นเกิดความเกลียดชังกันขึ้นเนี่ยแม้ว่าโรคมันจะทุเลาหายจากการเป็นโรคระบาดไปแล้วถ้าจะว่าไปในแง่นี้ไอ้อคติหรือความเกลียดชังที่มันถูกผลิตผ่านการแชร์การเผยแพร่ข่าวสารเนี่ยมันยังมีอายุยืนยาวกว่าเชื้อไวรัสอีกโดยเป็นเน้นย้ำไอ้ความต่างขึ้นมาไม่ว่าจะต่างโดยการกินค้างคาวหรือว่าต่างโดยการทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยอันนี้ถ้าหากว่าเราจะเห็นว่าเวลาที่พยายามที่จะช่วยดูแลกันเนี่ยมันจะเน้นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของความเป็นมนุษย์เราต่างก็รู้ว่าลูกสาวซึ่งเรียนอยู่ที่แคนาดากลับไปเยี่ยมบ้านในช่วงตรุษจีนแล้วก็ไปเกิดโรคระบาดพอดีพ่อเนี่ยต้องออกไปสร้างโรงพยาบาลในท่ามกลางความหนาวในขณะที่บอกให้ลูกกับแม่เนี่ยอย่าออกจากบ้านนะพ่อออกจากบ้านไปมันเสี่ยงมันไปสัมผัสกับผู้คนแล้วลูกก็บอกว่าแล้วพ่อล่ะพ่อจะต้องออกไปสัมผัสกับผู้คนเยอะแยะมันแปลว่าอะไรอันนี้คืออะไรฮะเรามีความเป็นมนุษย์อันนึงที่เราสามารถรู้ได้ว่าหัวอกของคนที่กำลังเผชิญกับเรื่องแบบนี้มันเป็นยังไงอันนี้คือความรู้สึกร่วมชะตากรรมซึ่งผมคิดว่าถ้ามรดกของโรคติดต่อเหล่านี้มันจะมีเหลือให้เราส่งทอดไปรุ่นต่อไปบ้างเนี่ยความเกลียดชังก็น่าจะเป็นมรดกที่เราไม่อยากจะส่งทอดต่อแต่ว่าความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันอันนี้ต่างหากที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปสำหรับการควบคุมโรคไม่ว่าโรคที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าโรคที่มันจะเกิดขึ้นไปในอนาคตในอนาคตถ้าหากว่าเรามนุษยชาติจะมีความหวังเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไอ้เรื่องโรคระบาดอันนี้เท่านั้นนะโรคระบาดก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลมาจากความเสื่อมถอยของระบบนิเวศด้วยวิธีการผลิตการบริโภคสารเคมีที่เราใช้แม้แต่วิถีชีวิตที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันคุกคามโลกงั้นโจทย์ใหญ่ก็คือว่ามนุษย์จะอยู่ยังไงในระบบนิเวศให้มันยั่งยืนกว่านี้ถึงที่สุดแล้วเราอาจจะต้องมาดูไม่ใช่พฤติกรรมส่วนบุคคลที่เราจะต้องไปใช้ถุงพลาสติกหรือไม่ใช้ถุงพลาสติกนะแต่ว่าอาจจะต้องมาดูถึงระบบเศรษฐกิจที่เรากำลังขับ
ขับเคลื่อนโลกใบนี้อยู่โดยเฉพาะเศรษฐกิจทุนนิยมแบบผูกขาดที่มันได้ทำให้ชมหน้าความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเลือนหายไปทุกทีหรือว่าความเอื้ออาทรต่อสัตว์ต่อโลกต่อสิ่งแวดล้อมมันไม่ถูกมาคำนวณเป็นต้นทุนการผลิตแม้แต่นิดเดียวมันก็อยากเป็นระบบวิธีคิดทางเศรษฐกิจที่ผิดพลาดของเราก็ได้ที่เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์อันเลวร้ายของโลกใบนี้